มาทำหัวสิงโตก่อนเลยนะคะกระดาษ A4 ค่ะตัดตามแบบเลยค่ะตัด2ชิ้นนี้นำไปปะที่กล่องนะคะกล่องใช้ขนาดนี้ค่ะสวมหัวได้พอดีเลยฝากล่องพับเก็บ3ด้านอีกด้านหนึ่งเราจะทำเป็นปากค่ะใบหน้ามีช่องเว้าด้านล่างนะคะตัดกล่องบริเวณที่เป็นช่องเว้าค่ะแล้วติดเทปเสริมความแข็งแรงนะคะต่อไปทำดวงตาค่ะฝากล่องใสกลมกระดาษกล่องติดเทปสีดำนะคะใช้วงเวียนค่ะสร้างดวงตาสีดำด้านในตัดแล้วได้แบบนี้นะคะขอเพิ่มประกายตาด้วยสีเงินจากถุงเก็บความเย็นค่ะได้แบบนี้วางบนกระดาษขาวนะคะวาดวงกลมค่ะแล้วตัดออกมาโดยเผื่อพื้นที่นะคะเพื่อที่เราจะได้คลิปริมแล้วก็ติดกาวค่ะป้าปิ๋วใช้เทปกาว2หน้าติดที่ขอบนะคะวางลงไปแล้วก็พับส่วนที่เราคลิปไว้นะคะพับขึ้นมาติดกาวทีนี้ลืมใส่ตาดำค่ะใส่เข้าไปก่อนตาเขาก็จะกลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้นะคะแปะครบวงรอบแล้วก็ใช้เทปสีนะคะเก็บรายละเอียดอีกทีค่ะต่อไปทำขนตาด้วยโฟมตาข่ายห่อผลไม้ค่ะนำมาตัดแยกกันแล้วก็คลิปให้เป็นรูปทรงนะคะ2ชั้นค่ะติดด้วยเทปกาว2หน้าค่ะตรงด้านโคนเราติดกันชิดๆนะตรงปลายเขาจะได้กระจายกันออกค่ะนำดวงตามาวางทับค่ะก็จะได้แบบนี้เวลาขยับก็จะกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งต่อไปคิ้วกับหนวดค่ะหนวดมีหนวดบนหนวดล่างนะใช้กระดาษสีค่ะป้าปิ๋วใช้สีเขียวตัดเป็นคิ้วค่ะประดับเพิ่มเติมด้วยสีทองนะคะจากถุงขนมค่ะรูปทรงเดียวกันแต่เล็กลงค่ะหนวดก็ทำเหมือนกันนะคะ2สีนะคะบนกับล่างแล้วก็จะตัดเสี้ยวสีทองเนี่ยมาประดับด้วยจมูกใช้กระดาษม้วนเป็นกรวยแล้วตัดแต่งนิดนึงค่ะได้แล้วต่อไปเป็นริมฝีปากล่างนะคะติดอย่างนี้ทีนี้เคราค่ะก็ใช้ถุงเก็บความเย็นเหมือนกันค่ะติดให้เยอะตามที่ใจต้องการเลยค่ะติดหลายๆชั้นก็ได้เขาเราใช้ลวดกำมะหยี่3สีนะคะพันเป็นสปริงแบบนี้ค่ะเขาจะได้เด้งไปเด้งมาค่ะทีนี้กล่องด้านนอกเนี่ยเราติดสีแดงนะคะทีนี้ด้านหน้าพร้อมที่จะประกอบแล้วนะคะป้าปิ๋วใช้ปืนกาวประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะเพื่อความแน่นหนาถาวรค่ะเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เด้งได้แต่ว่าต้องมีได้ยึดนิดหน่อยนะคะเพื่อไม่ให้หลุดออกมาไกลนะคะส่วนตรงปากก็ใช้ลวดกำมะหยี่ติดเป็นฟันค่ะติดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้มีเสียงกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งค่ะซ่อนไว้ด้านในค่ะด้านหลังกล่องเจาะรูแล้วก็ร้อยเชือกยึดให้แน่นหนาเลยนะคะเชือกนี้เราเอาไว้มัดผ้าค่ะทีนี้เริ่มกันเลยค่ะ